สวัสดีเพื่อนสมาชิกร้านนารารังนกนะครับศูนย์จำหน่ายเครื่องพ่นหมอกเครื่องพ่นไอ้น้ำและอุปกรณ์บ้านนกแอ่นครบวงจรมีสินค้าทุกอย่างที่บ้านนกต้องการนะครับเข้ามาชมที่ร้านหรือเว็บไซต์ได้ตามนี้นะครับหรือว่าอีกเว็บไซต์หนึ่งของทางร้านก็คือ superfoxthailand.com นะครับเนี่ยนะ superfoxthailand.com ซึ่งเป็นร้านในเครือเดียวกันนะครับซึ่งรวบรวมเครื่องพ่นหมอกทุกรูปแบบนะครับไว้ที่นี่นะครับวันนี้พาสมาชิกทุกท่านมาชมเครื่องพ่นหมอกอัลตราโซนิกขนาด10หัวพ่นนะครับบอดี้เป็นไฟเบอร์ทั้งหมดนะครับรุ่นนี้เป็นรุ่น NESAM นะครับ NH 6000นะครับซึ่งตัวนี้เป็นอัลตราโซนิกขนาด10หัวพ่นนะครับเสียงเงียบสนิทนะครับมีในส่วนของพัดลมเป่าหมอกนะครับมีข้อต่อตรงนี้นะครับสำหรับหมอกออกนะครับตัวเครื่องบอดี้นะครับและที่สำคัญอีกข้อหนึ่งก็คือในส่วนของNH 6000นะครับหม้อแปลงจะสามารถปรับระดับความเร็วของพัดลมได้ถึง5ระดับนะครับเดี๋ยวลองมาดูการทำงานนะครับเสียงนี่เงียบสนิทในส่วนของตัวนี้นะครับไม่มีเสียงเลยนะครับเพราะฉะนั้นเหมาะกับทุกที่ที่ต้องการความชื้นนะครับความเย็นนะครับไม่ว่าจะเป็นบ้านนกนางแอ่นฟาร์มพืชฟาร์มสัตว์ต่างๆนะครับอาคารบ้านเรือนนะครับจัดสวนร้านกาแฟนะครับจัดสวนน้ำตกอะไรพวกนี้เปิดตัวงานออร์แกไนเซอร์ต่างๆเนี่ยได้หมดเลยนะครับหมอกที่ออกมาเป็นหมอกที่มีความละเอียดสุดในบรรดาเครื่องพ่นหมอกทั้งหมดนะครับเดี๋ยวเราปรับระดับความเร็วดูนะครับนะเสียงพัดลมก็จะเร็วขึ้นนะครับหมอกก็จะพุ่งไปไกลมากขึ้นนะครับเนี่ยนะหมอกที่ออกนี่มีความละเอียดมากนะครับเพราะฉะนั้นท่านใดที่นี่มีความสนใจในส่วนของเครื่องพ่นหมอกที่เป็นอัลตราโซนิกนะครับก็สามารถสั่งซื้อสอบถามเข้ามาได้เนี่ยเราก็สามารถขยับได้หมดเนี่ยนะและหลายๆท่านก็สามารถที่จะต่อท่อนะครับจากตรงเนี้ยนะครับออกไปได้อีกนะครับแล้วก็ใส่พวก3ทางอะไรต่างๆไปยังจุดที่ต้องการท่านใดสนใจสอบถามก็สั่งซื้อเข้ามาได้ที่ทางร้านนารารังนกนะครับไม่ว่าจะเป็นเว็บไซต์ของนารารังนกเองหรือเว็บไซต์ของ superfoxthailand.com ก็ได้นะครับสามารถปรับความเร็วได้ถึง5ระดับนะครับตัวนี้โอเคนะครับสนใจสอบถามสั่งซื้อเข้ามาได้นะครับเบอร์โทรก็0896577029บริการจัดส่งทั่วประเทศขอบคุณมากครับ